เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ยมันกลับสะท้อนความรู้สึกข้างในใจเราได้เป๊ะๆเลยวันนี้เราจะมาลองแกะรอยบทกวีไทยร่วมสมัยบทหนึ่งที่ใช้เรื่องง่ายๆอย่างพายุฤดูร้อนมาสำรวจอารมณ์ที่ลึกซึ้งมากๆของคนเรานั่นก็คือความกลัวและความหวังครับคือบทกวีเนี่ยเริ่มต้นได้แบบส่วนตัวมากๆเลยนะเหมือนเรากำลังแอบอ่านบันทึกของใครสักคนอยู่ ทักวันพุธตอนดึกก่อนเข้านอนประโยคนี้มันดึงเราเข้าไปในโลกของเขาเลยชวนให้ย้อนคิดว่าวันนี้ตั้งแต่เช้ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นการเปิดเรื่องที่เรียบง่ายนะครับแต่กลับทำให้เรารู้สึกอินไปกับเขาได้ทันทีเลยเอาละครับส่วนแรกวันพุธใต้ความร้อนคือทุกอย่างมันเริ่มในวันพุธธรรมดาวันหนึ่งนี่แหละครับแต่บรรยากาศของวันนี้สิมันไม่ธรรมดาเอาซะเลยเพราะความร้อนอบอ้าวที่มันค้างคาอยู่ตลอดทั้งวันเนี่ยมันได้กลายมาเป็นฉากหลังที่สำคัญมากๆที่จะกำหนดโทนเรื่องราวทั้งหมดต่อจากนี้ไปจุดที่น่าสนใจก็คือวิธีที่ผู้เขียนค่อยๆบิ้วอารมณ์เราครับลองไล่ดูไทม์ไลน์ของวันสิเช้าสายบ่ายเย็นความร้อนมันไม่ไปไหนเลยนะมีแต่จะอบอ้าวขึ้นเรื่อยๆมันเป็นความรู้สึกอึดอัดที่กดดันเหมือนทุกอย่างมันนิ่งไปหมดเพื่อรอว่ากำลังจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็มาถึงประโยคนี้ครับที่แบบสรุปความรู้สึกของวันนั้นได้หมดจดเลยรู้สึกว่าอากาศร้อนอบอ้าวจังคือมันไม่ใช่แค่บ่นว่าร้อนนะแต่มันคือความรู้สึกอึดอัดทางกายที่มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีอะไรตามมาแน่ๆเอาล่ะครับส่วนที่2คำเตือนในข่าวจากความอึดอัดสู่ความกลัวตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนจากความรู้สึกไม่สบายตัวธรรมดามันกำลังจะกลายเป็นอีกเรื่องไปเลยเมื่อสาเหตุของความร้อนทั้งหมดมันถูกเปิดเผยออกมาอารมณ์ของเรื่องก็เปลี่ยนจากแค่รำคาญไปเป็นความกลัวแบบจริงๆจังๆที่เราสัมผัสได้เลยคำถามก็คือแล้วทำไมล่ะทำไมวันนั้นอากาศมันถึงได้ร้อนแล้วก็อบอ้าวจนน่าอึดอัดขนาดนั้นตลอดทั้งวันไอความรู้สึกเหมือนถูกกดทับเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่นี่เลยครับคำตอบมันอยู่ในบทกวีแบบชัดๆเลยที่มันร้อนอบอ้าวมาทั้งวันก็เพราะว่าพายุร้อนกำลังจะมานั่นเองซึ่งพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บความหมายของอากาศร้อนมันเปลี่ยนไปเลยนะจากแค่ความไม่สบายตัวมันกลายเป็นความสงบก่อนที่พายุลูกใหญ่จะมาถึงส่วนที่3ครับสายลมและความกลัวในที่สุดพายุก็มาถึงและแล้ววินาทีที่รอคอยก็มาถึงจริงๆครับแต่ว่านะสิ่งที่มาเนี่ยมันกลับไม่ใช่ฝนที่โปรยปลายลงมาให้ชื่นใจอย่างที่คิดแต่มันคือความน่ากลัวที่มาพร้อมกับลมแรงๆครับสไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยครับถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งที่หวังกับสิ่งที่เจอคือตอนแรกก็หวังใช่ไหมครับว่าจะได้ฝนเย็นๆมาช่วยคลายร้อนแต่ความจริงที่เจอคืออะไรคือลมที่พัดมาแบบน่ากลัวมากจากที่หวังว่าจะได้ผ่อนคลายกลายเป็นต้องมานั่งกลัวว่าจะเกิดอันตรายแทนประโยคนี้คือแบบโหจับอารมณ์ดิบๆของสถานการณ์นั้นได้สุดยอดมากใจจะวายเห็นลมแรงกลัวเกิดภัยมันแสดงให้เห็นถึงความกลัวแบบสุดขีดเลยนะคือมันไม่ใช่แค่กังวลแล้วแต่มันเป็นความรู้สึกว่าหายนะกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้าจริงๆแล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคือความกลัวเนี่ยมันไม่ได้มาแป๊บๆเราก็ไปเพราะในข่าวเขาเตือนว่าพายุลูกนี้อาจจะอยู่นานถึง 2-3 วันเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าจากเหตุการณ์น่ากลัวเฉพาะหน้ามันได้กลายเป็นความวิตกกังวลที่ยืดเยื้อแล้วก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้ทุกคนต้องเตรียมตัวรับมือแล้วครับส่วนที่4ครับคำอธิษฐานขอฝนแต่ท่ามกลางความกลัวทั้งหมดเนี่ยนะผู้เล่าเรื่องเขาไม่ยอมแพ้ครับเขาเลือกที่จะเปลี่ยนจากคนที่นั่งรอรับความกลัวเฉยๆมาเป็นการแสดงออกถึงความหวังอย่างจริงจังผ่านคำอธิษฐานที่มาจากใจโครงสร้างของคำอธิษฐานนี่ก็น่าสนใจมากนะครับคือมันมีสเต็ปของมันอยู่ 1. คือกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน 2. คือขอให้พายุมาแบบดีๆมาแบบนุ่มนวลหน่อยและ 3. คือบอกเลยว่าขอให้มาเพื่ออะไรก็คือมาเพื่อช่วยให้เกิดความชุ่มฉ่ำช่วยชาวไร่ชาวนาคือสังเกตไหมครับเขาไม่ได้ขอให้พายุหยุดนะแต่ขอให้พลังของมันเป็นไปในทางสร้างสรรค์ไม่ใช่ทำลายล้างเอาละครับมาถึงส่วนที่5ซึ่งผมว่านี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยฝ่าพายุไปด้วยกันณจุดนี้เองครับ
ที่ผู้เขียนได้ขยายภาพของพายุธรรมดาให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น การต่อสู้ที่เราทุกคนต้องเผชิญร่วมกัน ตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันก้าวกระโดดไปอีกขั้นเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องพายุแล้วนะ แต่มันกลายเป็นเรื่องของชีวิต เรื่องของบททดสอบอื่นๆ ที่เราทุกคนต้องเจอ และนี่คือบทสรุปที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆ ทั้งโควิด ลมแรง ต้องผ่านเรื่องร้ายไปด้วยกัน ผู้เขียนเชื่อมโยงพายุเข้ากับวิกฤตโควิดแบบตรงๆเลยทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือโรคระบาด มันคือบททดสอบที่สังคมต้องเจอเหมือนกัน และคำตอบเดียวที่จะทำให้เรารอดไปได้ ก็คือคำว่าด้วยกัน งั้นถ้าให้สรุปใจความสำคัญของบทกวีนี้เนี่ยนะ ก็คือวิกฤตเนี่ยมันมาแน่ๆหนีไม่พ้นหรอก แล้วพอเจอปุ๊บเราก็กลัว ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เราต้องเตรียมตัวและต้องเตรียมตัวด้วยกัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน เพราะเป้าหมายสูงสุดก็คือ เราต้องผ่านเรื่องร้ายไปด้วยกันให้ได้ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้ลองคิดกันต่อนะคะว่าไอ้บททดสอบที่เราต้องเจอร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นพายุจริงๆ หรือพายุลูกใหญ่อื่นๆในชีวิตเนี่ยมันเผยให้เห็นความหวังและความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดในใจของเราได้ยังไงบ้าง